คุณกมลแล้วเราจะหาพอตเตอร์สแควร์เจอกันไหมเนี่ยฮะคุณคิดว่าบราจังจังกลาชิจงมาเลยได้แบบ เราอยากจะถามใครไหมเฮ้ยคุณกมลอยู่ข้างหน้า เห็นไหมเรามาถูกเจอแล้วพอสเตอร์สแควร์จัตุรัสคนปั้นหม้อนี่คือศูนย์กลางของอุตสาหกรรมงานปั้นของเมืองบักตะปูเป็นสถานที่ที่น่าหลงไหลและยังเป็นแหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผาที่สำคัญของประเทศเนปาลเดินมาแป๊บเดียวนะครับจากจัตุรัสเดอร์บาสแควร์ของเมืองบักตะปูแล้วก็มาถึงที่พอตเตอร์สแควร์หรือจัตุรัสของคนปั้นหม้อถ้าใครพอจำได้ที่นี่ก็คือหนึ่งในฉากของภาพยนตร์เรื่อง Little Buddha นั่นเอง ชาวบ้านจะมีโรงปั้นเครื่องปั้นดินเผามีเตาเผาหลังจากที่ปั้นเสร็จแล้วชาวบ้านก็จะนำเครื่องปั้นดินเผาที่เผาแล้วมาตากที่ลานเรียงรายกันเป็นจำนวนมากและมีการสอนทำเครื่องปั้นดินเผาสำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจอีกด้วยค่ะเมื่อตอนเช้าคิดว่าอยากจะมาปั้นก็มาเจอคุณลุงเดินผ่านพอดีคุณลุงก็เลยเรียกให้มาก็เรียนปั้นซะเลยนะครับแหมโชคดีจริงๆเสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วประมาณนี้นะที่เกี่ยวกับลิงไปเราไปดินเนอร์กันครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปกินของที่เป็นแบบโลคอลที่นี่เลยนะครับจะได้อารมณ์มาถึงเนปาลใส่เรียบร้อยโอ้มันเนาะกลมกล่อมดีอ่ะไม่ถึงกับขนาดเค็มอะไรนี้เท่าไหร่ดีมากเช้าวันนี้เราอยู่ที่บักตะปูนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้เราได้พาไปเที่ยวชมงานศิลปะหัตถกรรมของบักตะปูกันไปแล้วหลายอย่างทีเดียวไม่ว่าจะเป็นงานวาดทางก้านหรือเป็นภาพในเชิงพุทธศาสนาแล้วก็ชมงานแกะสลักไม้ชมปั้นหม้อนะปั้นหม้อนะฮะเราก็ได้เที่ยวบักตะปูชมงานศิลปะหัตถกรรมมันเป็นอีกมิติหนึ่งครับวันนี้เช้าเราก็มานั่งอยู่ที่ร้านน้ำชาของชาวบ้านแถวย่านจตุรัสตอนนี้ดื่มน้ำชากันก่อนโมจิอากาศเย็นดีครับจิบชาแล้วร้อนสบายมากมีคิวด้วยเหรอคุณตอนนี้ก็เดินผ่านมาที่ร้านขายอาหารเช้าของชาวบักตะปูนะครับพ่อค้าก็กำลังทอดแป้งชนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบคล้ายๆโรตีบ้านเราแล้วก็มีเป็นเหมือนกับเป็นโดนัทแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ที่เห็นอยู่นี่นะครับเขาเรียกว่าซิลปุริก็เดี๋ยวจะมันคล้ายๆกับโรตีแล้วก็ข้างในก็จะมีเป็นห่อโดนัทแป้งทอดไว้ข้างในด้วยนะครับเหมือนโรตีบ้านเราเนาะ
ก็เหมือนโรตีบ้านเราแล้วก็อุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรตหวานนิดๆมันกินกับน้ำชาน่าจะอร่อยมากเลย และอาหารเช้าอีกอย่างหนึ่งของประเทศเนปาลนั่นก็คือนมวัวค่ะ นมวัวเป็นของขึ้นชื่อของเมืองบักตะปูเพราะที่นี่เขาจะคั้นนมวัวกันแบบสดๆ มีนมวัวขายจำนวนมากเพราะเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งในประเทศเนปาลและนิยมใช้นมวัวเพื่อทำเป็นโยเกิร์ตอีกด้วยค่ะ 1 liter 80 rupees and half liter 40 rupees. Thank you. Welcome. ข้างหลังนี้ถ้าใครพอจำได้ที่นี่ก็คือฉากหนึ่งในภาพยนตร์เรื่อง Little Buddha จริงๆแล้วเป็นส่วนหนึ่งของพระราชวังเป็นบ่อน้ำซึ่งเป็นสถานที่ที่พระมหากษัตริย์ในอดีตของบักตะปูใช้เป็นที่ลงสงฆ์ ลานอาบน้ำซุนดารีช็อกในเมืองบักตะปู เป็นลานอาบน้ำพิธีกรรมของกษัตริย์ในสมัยก่อน โดยห้องอาบน้ำนี้เป็นลานโล่งมีขนาดใหญ่ ตามความเชื่อของชาวเนปาลเชื่อว่าได้รับการปกป้องจากพญานาคที่งดงาม เรียงรายไปด้วยหินศักดิ์สิทธิ์ น้ำถูกส่งผ่านท่อร้อยสายตะกั่วจากเนินเขาที่อยู่เหนือเมืองบักตะปูค่ะ แล้วเมื่อกี้เราเพิ่งชมส่วนหนึ่งของพระราชวังของเมืองบักตะปูไปนะครับก็ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วที่เนี่ยในช่วงสมัยศตวรรษที่12 ถึง 16 นี้ก็เจริญรุ่งเรืองมากไม่ว่าจะเป็นศิลปะวัฒนธรรมการแกะไม้การหล่อทองเหลืองสถาปัตยกรรมนั้นมีรายละเอียดที่สวยงามมากจริงๆมันก็เป็นอะไรที่ถ้ามีโอกาสก็น่าจะได้มาเที่ยวกันถ้ามาใช้เวลาอยู่ที่นี่มานอนสักคืน2 คืนหนีออกจากความวุ่นวายของกาดมานทุมาสบายๆมาชิลๆหาร้านกาแฟอย่างพวกเราก็ไปเดินหาร้านสแน็คของคนบักตะปูจริงๆที่เรียกว่าบาร่านั้นอันนั้นก็สนุกน่าประทับใจมากๆเลยครับมาอยู่ที่บักตะปูในช่วง 2-3 วันตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินทางจากบักตะปูสู่กาดมานทุ How long does it take to get It's depend, there will be traffic. Uh-huh. So normally it's 45 minutes. ประมาณ It's depend on the 45 traffic. นาทีหนทางก็ 20 กิโลเมตร แต่คนขับรถของเราบอกว่า แล้วแต่การจราจรคับข้างมากน้อยแค่ไหน วันนี้วันเสาร์เราก็กลับไปอยู่ในความยุ่งเหยิงของกาดมานทุแล้วนะครับวุ่นวายเป็นปกติของเมืองหลวง ตอนนี้เราก็จะพาคุณกมลเพื่อนของเราไปช้อปปิ้งแล้วก็จะพาคุณกมลไปหาซื้อพรมกันดีกว่าที่นี่เนปาลก็จะมีชื่อเสียงเรื่องพรมด้วยเพราะว่าเป็นวัฒนธรรมของชาวทิเบตซึ่งทอพรมได้สวยงามมากพรมในประเทศเนปาลศิลปะการทอพรมเป็นศิลปะหัตถกรรมที่เก่าแก่ในประเทศเนปาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ภูเขาเป็นผลิตภัณฑ์เนปาลที่รู้จักกันดีโดยใช้ขนสัตว์พื้นเมืองก็เดี๋ยวพาไปดูพรมดีกว่าเผื่อคุณกมลจะได้ขี่พรมไปหาคุณอลาดีนI will show you the world พรมเนปาลมีการแปรรูปด้วยมือในระดับสูงและมีคุณภาพการออกแบบดั้งเดิมของพรมเนปาลนั้นได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาพุทธพรมที่เห็นขายอยู่นี้บางผืนมาไกลจากแคชเมียร์อัฟกานิสถานและประเทศในเอเชียกลางอื่นๆอีกด้วยค่ะ Just for you, this only 45,000. But same jeans this in is market. one. Yeah. สวยไหมนะ Yeah. Same things over $1,000 cost.
นามัสเตวันนี้เราตื่นกันมาแต่เช้าเลยเพื่อที่จะมาสักการะโพธินาถกันครับ Eye of Nepal